การใช้ชีวิตกับโรสเตอร์เนี่ยคุณจำเป็นต้องมีรถบ้านอีกคันเลยครับพื้นที่สัมภาระเนี่ยไปต่างจังหวัด2คนได้ไม่เกิน7วันครับการเก็บเสียงเนี่ยก็เหมือนไม่มีเบาะหลังไม่ได้ทัศนวิสัยไม่ดีแล้วจะซื้อคันนี้ไปทำไมครับผมได้สรุปรายละเอียดมาให้แล้วนะครับพอสอ่านกันได้เลยครับแต่สำหรับใครที่สนใจรีวิวเชิงลึกและข่าวสารรถยนต์เนี่ยสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ใหม่ของเราที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมสำหรับเรื่องราคาตัว TT Coupe จะถูกกว่าตัว Roadster ถึง 300,000 คู่แข่งโดยตรงสำหรับ TT Roadster เนี่ยก็จะเป็น BMW Z4 และ SLC ครับแต่ SLC เนี่ยเหมือนจะเลิกผลิตไปอย่างเป็นทางการแล้วและถ้าคุณไม่อยากได้รถเปิดประทุนคู่แข่งของ TT และ TTS เนี่ยเราก็จะมีมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Supra C43 C200 และ Series 4 ครับผมถ้าคุณกำลังจะออกรถใหม่แวะเข้ามาดูโปรโมชั่นรถใหม่ของคุณได้ที่ www.carnes.co.th หรือคลิกลิงก์ด้านขวาบนก็ได้ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ Thailand Circuit สำหรับสถานที่นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ Audi สำหรับตัวรถยนต์ด้วยสำหรับ Audi TT เนี่ยก็ถูกปรับโฉมไปเมื่อปี 2018 นะครับแต่อาจจะเปลี่ยนไปไม่ทันตาเห็นอาจจะต้องนั่งเล่นเกมจับผิดรูปภาพครับเพื่อจะหาของใหม่ในคันนี้แต่ถ้าคุณไม่อยากเล่นเองเนี่ยครับเดี๋ยวผมหาให้ดูในด้านหน้าเราจะได้กระจังใหม่ลายฮันนี่คูมที่ต้องยอมรับว่าเปลี่ยนลุคด้านหน้าให้ดูดุขึ้นเยอะเลยครับช่องลมใหม่อากาศฝั่งซ้ายไหลผ่านได้แต่ฝั่งขวาตันนะครับด้านหลังก็จะมีช่องลมพลาสติกปลอมๆอยู่ด้วยตรงนี้และส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ดิฟฟิวเซอร์ที่ดูสปอร์ตขึ้นมากๆเลยครับผมแต่ก็ต้องว่ากันตามตรงว่า TT เจนนี้เปิดตัวมาแล้ว6 ปีครับแต่น่าแปลกใจที่คันนี้ยังดูไม่เก่าและไม่แก่เลยสักนิดในรถทั่วๆไปแล้วที่มีทั้งตัวเปิดประทุนและตัวคูเป้บางคันตัวคูเป้สวยกว่าตัวเปิดประทุนครับบางคันตัวเปิดประทุนสวยกว่าตัวคูเป้แต่สำหรับ TT Roadster TT Coupe เนี่ยผมว่าหน้าตาไม่แพ้กันเลยแต่ก็ต้องว่ากันตามตรงมุมด้านหลังในตระกูล TT มันสวยสู้ด้านหน้าไม่ค่อยได้อาจจะเป็นเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็น Audi R8 เวอร์ชันชิบิแต่ที่ผมปล่อยไม่ได้จริงๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องล้อครับคือล้อขอบไม่ใหญ่ไม่ใช่ปัญหาครับแต่ขอบ17ตัวนี้เนี่ยดูมีศิลปะน้อยกว่าขอบ17ของ Q2 ราคา2 ล้านต้นนี่ครับผมแต่ในมุมของ Audi มันทำให้รถคันนี้ผ่านเกณฑ์ภาษีคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่า150 กรัมครับ230 แรงม้าในรถสปอร์ต2 ประตูอาจจะฟังดูเศร้านะครับแต่แรงม้าไม่ใช่ทุกอย่างครับผม0 ถึง 100ของคันนี้นะครับ5 วินาทีตาม C43 ที่มีอยู่400 แรงม้าอยู่แค่นิดเดียวเองครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเลขแรงม้าเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างใน C43 มีน้ำหนักถึง 1.8 ตัน Audi TT คันนี้ครับมีน้ำหนักเพียงตันครึ่งใน C43 ใช้เป็นเกียร์ทอร์คคอนเวอร์เตอร์แล้วไงทอร์คคอนเวอร์เตอร์ก็สูญเสียพลังที่เครื่องไปมากกว่าครับ Audi TT คันนี้ครับเป็นเกียร์คลัตช์คู่ทำให้ส่งพละกำลังได้มีประสิทธิภาพมากกว่าแต่ว่าในเกียร์ Dual Clutch เนี่ยต้องทำใจอย่างนะครับเวลาติดไฟแดงตอนออกตัวมันจะหน่วงหน่อยๆผมอยู่กับรถคันนี้มา 2-3 วันแล้วครับบอกได้ตรงๆเลยครับว่าช่วงล่างคันนี้ซับแรงกระเทือนได้ดีมากๆใช้ชีวิตประจำวันใช้งานประจำวันไม่เป็นปัญหาแต่ที่คุณจะรำคาญอย่างหนึ่งเลยเนี่ยครับก็คือเรื่องเสียงครับเพราะยังไงหลังคาผ้าเนี่ยเก็บเสียงไม่ดีเท่าหลังคาแข็งแต่หลังคาแข็งเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้ไม่ได้ครับผมส่วนระบบเปิดปิดประทุนประมาณ10 วิครับและมันสามารถทำงานได้ถึง50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือหลายๆคนอาจจะไม่ได้อินกับรถเปิดประทุนนะครับแต่ผมแนะนำว่าคุณต้องไปลองอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตในที่อากาศดีๆมันเป็นประสบการณ์ที่หาอะไรมาเทียบได้ยากมากครับผมและเมื่อคุณเปิดประทุนรถโรสเตอร์แล้วเนี่ยปัญหาของมันก็จะหมดไปครับอย่างแรกเลยคุณจะไม่รู้สึกแคบแล้วทัศนวิสัยรอบๆเนี่ยก็เห็นโล่งโจ้งเลยครับแถมคุณยังมีเฮดรูมเนี่ยที่ถึงแม้คุณจะสูง5 เมตรคุณก็นั่งพอครับผมคือต้องบอกถึงพวงมาลัยและช่วงล่างของ Audi TT คันนี้ครับ
คือมันให้ความแม่นยำได้สูงมากๆระบบขับ4ของ Audi TT คันนี้นะครับเป็นระบบขับ4ของ Haldex ถึงแม้ว่า Audi เนี่ยจะเรียกมันว่า Quattro เหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่ Quattro เดียวกับที่อยู่ใน Audi รุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆคันอื่นครับผมเพราะว่าระบบขับ4ของ Haldex เนี่ยครับจะส่งแรงไปล้อหน้า 100% จนกว่าล้อหน้าจะหมุนฟรีแล้วค่อยส่งแรงไปล้อหลังนั่นหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถขับหน้า 99% ของการใช้งานครับมันเลยไม่สามารถทำให้คุณเติมคันเร่งในโค้งเพื่อให้รถมันหันหน้าไปได้เร็วขึ้นครับและการถ่ายทำในวันนี้ก็ต้องสิ้นสุดกันไปครับเพราะฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณจะไปวีคเอนด์กับแฟนคุณที่เขาใหญ่เนี่ยอย่าลืมเช็คพยากรณ์อากาศกันนะครับแต่ถ้าต้องปิดประทุนก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าภายในของ Audi TT Roadster น่าอยู่มากๆเลยครับเข้ามาดูภายในของ Audi TT Roadster คันนี้นะครับก็แทบลืมไปเลยครับว่ารถเขาเปิดตัวมาแล้ว6ปีเพราะภายในของเขายังดูล้ำอยู่เลยครับวัสดุต่างๆก็ดีเยี่ยมครับชวนใช้หน้าสัมผัสทั้งคันครับไม่ว่าจะเป็นหนังนุ่มๆเนียนๆนะครับงานประกอบตรงกลางที่เป็นโลหะแอร์เนี่ยที่เป็นลายเทอร์ไบน์แล้วสามารถบิดควบคุมตรงกลางได้ด้วยตรงนี้ดูคลาสสิกและดีมากๆเลยครับผมและเมื่อพูดถึงเรื่องแอร์ถ้าใครอยากขับรถเปิดประทุนแต่ไม่อยากได้รับมลพิษหรือคุณจะขับรถธรรมดาก็ได้นะครับแนะนำเป็นเครื่องกรองอากาศของ Urus เลยครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้กรองแบคทีเรียได้มีประจุไอออนไนเซอร์ดับกลิ่นอับนะครับและยังเป็นแบบไวเลสเพื่อที่คุณจะได้พกพาหรือเอาไปแขวนนอกสถานที่ได้อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ Modern Air หรือใช้โค้ด CARNES 500เพื่อแลกรับส่วนลด500ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมส่วนฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรพิเศษที่เด่นออกมานะครับนอกจาก Virtual Cockpit ที่อยู่ด้านหน้าผมที่เหลือเนี่ยก็ธรรมดาเลยครับที่เหลือเนี่ยก็ธรรมดาเลยครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้เซ็นเซอร์หน้าหลังกล้องมองหลังแอร์ก็ออโต้เหมือนกันครับแต่จะเป็นออโต้โซนเดียวนะครับครูซคอนโทรลก็ไม่ได้ครับไม่ได้ Adaptive Cruise นะครับไม่ได้ครูซคอนโทรลครับผมสำหรับ Virtual Cockpit ใน Audi TT เนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าเขาไปคนละทางกับ Audi คันใหญ่เพราะ Audi คันใหญ่เนี่ยครับมีถึง3จอด้วยกันแต่ TT เนี่ยมีเพียงแค่จอเดียวจะได้ไม่รบกวนคนขับมากมายนะครับผมสำหรับเรื่องตัวจอ Virtual Cockpit เนี่ยครับก็มีมาใน Audi ใหม่ๆทุกรุ่นเลยครับผมตัวจอเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่า Audi เขาทำได้ดีที่สุดในตลาดเป็นเพราะว่าจอของเขาเร็วไวคมชัดมากๆเลยครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาร่วมมาพัฒนากับ NVIDIA ก็ได้ครับผมแต่ข้อเสียของการที่อินโฟหายไปเนี่ยก็มีเหมือนกันครับเวลาที่คุณหันพวงมาลัยนอกจากทัศนวิสัยจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับคันนี้ยังบังกล้องมองหลังด้วยครับผมแล้วก็เรื่องแอร์อีกเรื่องนึงครับคือปกติแล้วเนี่ยในรถเขาก็จะเป็นจุกบิดทิศทางใช่ไหมครับผมแต่อันนี้เนี่ยเราต้องหมุนหาทิศทางครับซึ่งถ้าใช้แรกๆจะงงมากๆเลยครับผมและเนื่องด้วยที่วางแก้วเนี่ยมันอยู่หลังหัวเกียร์นะครับถ้าใครสังเกตกันวันนี้ผมพับแขนเสื้อครับเพราะผมกลัวแขนเสื้อของผมเนี่ยไปสีกับปลายหลอดแล้วมันจะเลอะเอานะครับผมและเวลาที่เราได้อยู่กับเจ้า Audi TT Roadster ของเราก็หมดลงแล้วนะครับมันถึงเวลาที่เราต้องตัดสินรถคันนี้กันแล้วครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับบิวนะครับเป็นเทสต์ไดรเวอร์อีกคนหนึ่งของ Channel เรานะครับซึ่งหลังจากที่เราได้ไปลอง TT กันแล้วเนี่ยทั้งในสนามถนนเล่นโค้งและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือถนนในเมืองด้วยเราได้ข้อสรุปอย่างนี้ครับคือต้องบอกอย่างนี้ TT เนี่ยด้วยตัวมันเองมันเป็นรถที่ดีปัญหาที่มันมาจากคำว่าโรสเตอร์คือปัญหาของโรสเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการเก็บเสียงพื้นที่สัมภาระแล้วทัศนวิสัยและถ้าคุณไปซื้อรถที่เป็นประเภทคูเป้เนี่ยหรือตัวนี้ที่เป็นโมเดลคูเป้เนี่ยคุณก็จะไม่เจอปัญหาพวกนี้เลยและอีกอย่างหนึ่งที่คนที่แบบชื่นชอบในการขับรถอาจจะไม่ชอบก็คือระบบขับ4ของ Haldex ซึ่งมันขับ2ล้อหน้าเป็นหลักทำให้เวลาคุณเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยมันจะวิวนิดหน่อยแล้วผมเชื่อเลยว่า 99% ของคนที่ได้ลองคันนี้จะไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ระบบที่แย่มันเลยด้วยเหตุผลพวกนั้นเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถโรสเตอร์ที่แนะนำง่ายถ้าเจาะจงมาหารถโรสเตอร์แต่สำหรับพวกฮาร์ดคอร์หรือประเภทชอบรถขับ2ล้อหน้าเนี่ยก็ต้องลองไปเทสได้กันดูว่าขับแล้วเป็นยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถกดคอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่าต้องใส่เครื่องหมายคำถามเข้ามาด้วยถ้าสะดวกเราจะพยายามตอบให้หมดครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสนาม Thailand Circuit และ Audi Thailand เป็นพิเศษเลยนะครับที่ให้เรายืมสถานที่และรถสำหรับรีวิวรถใหม่และรถดีลเลอร์อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับข่าวสารจากเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ